สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนนะครับวิดีโอนี้มาพบกับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรต้นตำรับนะครับมาดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันนะครับเริ่มต้นนะครับมีการเจียวเบคอนก่อนนะครับผมใช้เบคอนประมาณ65กรัมนะครับประมาณ3ชิ้นนะครับนี่ก็จะเป็นแบบทางอิตาเลียนนะครับแบบต้นตำรับส่วนผสมของเขาก็จะมีอะไรไม่มากนะครับค่อนข้างง่ายนะครับทำสะดวกตัวพาสต้าคาโบนาร่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำไว้เป็นวิดีโอประมาณสัก3วิดีโอนะครับจะมีสูตรต้นตำรับแล้วก็สูตรครีมมี่นะครับสูตรที่คนไทยนิยมกันนะครับมีครีมมีไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ค่อยๆเจียวทอดหรือเจียวตัวเบคอนไปนะครับให้กรอบตัวเบคอนก็มีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะครับออกเค็มๆหอมๆกลิ่นลมควันกลิ่นสโมกนิดนึงทางต้นตำรับแท้ๆเนี่ยเขาก็จะใช้รสชาติของวัตถุดิบแต่ละอย่างนะครับความมันของไข่แดงความเค็มความหอมความเข้มข้นของทางชีสนะครับตัวชีสก็จะมีเป็น2ตัวนะครับเป็นพาร์เมซานชีสนะครับตัวชีสก็ที่นิยมใช้ก็จะเป็น2ตัวนะครับก็จะมีตัวพาร์เมซานชีสนะครับกับตัวเปปโคลิโนชีสนะครับที่จะใช้ทำเมนูนี้นะครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นตัวพาร์เมซานชีสนะครับน้ำมันอะไรส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่เลยนะครับเนยเริ่มต้นก็คือการเจียวเบคอนนะครับเจียวเบคอนให้ขึ้นสีแล้วก็น้ำมันจะออกมาจากเบคอนเองนะครับซึ่งมันหอมมากอยู่แล้วนะครับตัวน้ำมันเบคอนเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันตัวนี้แหละนะครับมาทำเป็นซอสพาสต้านะครับระหว่างเจียวนะครับผมก็จะนำชีสนะครับตัวพาร์เมซานชีสนะครับใส่ลงไปในไข่แดงนะครับแล้วก็ตีเลยนะครับนี่นะครับพาร์เมซานชีสกับไข่แดงนะครับ2ฟองตีรอไว้นะครับระหว่างเจียวเบคอนสามารถเตรียมไว้ก่อนได้นะครับนี่ผมก็ทำให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันด้วยเลยความมันความเข้มข้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสีสันก็ใกล้จะได้แล้วนะครับผมค่อยๆทำไปช้าๆนะครับโอเคสีสันได้แล้วสีสันได้แล้วนะครับน้ำมันผมก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับผมใส่เส้นซึ่งต้มสุกใหม่ๆนะครับตามลงไปนะครับแล้วก็ผัดหน่อยครับให้เข้ากันเร่งไฟสักนิดนะครับผมเติมน้ำสักนิดนึงนะครับเป็นน้ำต้มพาสต้านะครับ
หลังจากนั้นก็ใส่ไข่แดงนะครับกับพาร์เมซานที่ตีรวมกันไว้นะครับตามลงไปครับไม่มีครีมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีครีมไม่มีนมไม่มีวิปปิ้งครีมอะไรทั้งนั้นครับมีแค่ไข่แดงกับพาร์เมซานชีสนะครับความหนืดความข้นก็ดูให้เหมาะสมนะครับเอาตามที่ชอบใส่พริกไทยตามลงไปนิดหน่อยนะครับประมาณนี้ครับพาสต้าคาโบนาร่าสูตรต้นตำรับนะครับไม่มีนมไม่มีครีมเราก็จะได้เมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับสูตรต้นตำรับนะครับตัวเบคอนถ้าเป็นสูตรอิตาเลียนแท้ๆเนี่ยเขาก็จะใช้กันเป็นตัวกวนชาเล่นะครับก็เป็นเบคอนแก้มหมูนะครับหรือว่าตัวแพนเชตต้านะครับก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใช้ของแท้ๆแบบอิตาเลียนเนี่ยก็รสชาติก็จะหอมขึ้นละมุนขึ้นนะครับเพราะว่าการหมักบ่มการทำเบคอนนี่ก็ทำกันในคนละระดับนะครับกับเบคอนทั่วไปตามท้องตลาดบ้านเรานะครับส่วนชีสก็จะใช้กันอยู่2ชนิดเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวพาร์เมซานชีสกับตัวเปปโคลิโนชีสนะครับก็ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าหาง่ายหน่อยสำหรับบ้านเราก็จะเป็นตัวพาร์เมซานชีสนะครับที่จะเป็นพบเจอได้ทั่วไปหาซื้อง่ายนะครับส่วนในวิดีโอที่ไม่ได้ใส่เกลือเลยเนื่องด้วยมีความเค็มอยู่3ส่วนแล้วนะครับความเค็มจากชีสความเค็มจากเบคอนความเค็มจากน้ำต้มพาสต้านะครับพอทานผสมรวมกันกับเส้นกับซอสแล้วเนี่ยจะเข้ากันพอดีนะครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับที่ช่องเชฟแดนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ